สวัสดีผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องเด็กดูในวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มเพลงในเกม Arden of Fire and Ice ครับผมหรือเพลงที่แบบอยู่ในแบบในเกมArden of Fire and Ice เนี่ยวิธีการเพิ่มจะเป็นยังไงนะผมวันนี้ก็เลยจะมาตอบคอมเมนต์นี้ครับผมมีคนตอบถามเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่านะผมก่อนไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปลุยโอเคพอเราเข้าเกมมาแล้วนะครับผมก็นะครับผมสำหรับใครที่มีลูกไอบอลตรงนี้นะครับผมนี่ครับผมนี่ถ้าใครมีตรงนี้นะครับผมเนี่ยนะผมให้เรานะผมเข้าไปนะครับแล้วมันจะมีทั้งหมด2ฝั่งนะผมให้เราเข้าฝั่งขวานะผมเข้าฝั่งขวาเสร็จให้เรากดปุ่ม ESC บนคีย์บอร์ดแล้วเลือกนี่ Steam Workshop นะครับเลือก Steam Workshop คลิกเข้าไปนะผมจากนั้นขยายนะผมอันนี้ก็คือเพลงทั้งหมดนะผมเพลงทั้งหมดที่มีในเกมนะครับผมที่จะสามารถให้เราได้ลองโหลดนะครับผมมาเล่นนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสักเพลงหนึ่งนะผมวิธีการเพิ่มนะครับผมง่ายๆครับผมพอเราเจอเพลงครับผมที่เราต้องการนะครับให้เราเอาเมาส์เนี่ยนะครับผมมาที่เพลงนั้นนะครับแล้วเห็นลูกศรบวกตรงนี้ไหมครับกดไปกดปุ๊บมันจะติ๊กถูกอย่างนี้นะครับจากนั้นให้เรากดออกมาแล้วกดรีนี้ครับกดรีตรงนี้กดไปจากนั้นเพลงมันจะไปอยู่ไหนเพลงมันจะไปอยู่ด้านล่างสุดนี่เห็นไหมนี่คือเพลงที่เราเพิ่มเข้ามานะครับผมพอเราเพิ่มเพลงเข้ามาปุ๊บเราก็จะสามารถเพิ่มเพลงที่เราเล่นเข้ามาได้แบบนี้ประมาณนั้นนะครับโอเคมีเท่านี้เลยครับผมนะใครอยากเพิ่มเพลงประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยผมก็ทำได้เลยนะครับก็วิธีเพิ่มเพลงก็ประมาณนี้นะผมใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันหนึ่งวันนี้แล้ววันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ